สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับนี่คือคุณมั่มเพื่อนของผมนะฮะหลายคนที่ติดตามคลิปผมอยู่เป็นประจำก็จะรู้จักกับคุณมั่มเป็นอย่างดีนะคุณมั่มอัครพัฒน์กันธมาลาเกิด1ตุลาคม2507รายงานตัวครับถูกต้องไหมนะฮะส่วนผม27พฤศจิกา2507เราสองคนเกิดในปีเดียวกันนะฮะระยะหลังเนี่ยตั้งแต่คุณทักษิณได้เอ่ยชื่อผมออกทางคลับเฮาส์นะฮะแล้วผมก็ได้ขอบคุณท่านโดยการร้องเพลงไกลบ้านให้ท่านเป็นของขวัญจริงๆไกลบ้านเนี่ยผมร้องไว้เมื่อ3ปีที่แล้วคุณมั่มนะเป็นเพลงที่ผมร้องในวันเกิดของท่านทักษิณในปี2561ถ้าผมจำไม่ผิดนะปี2561เนี่ยเป็นปีที่ท่านมีอายุ69ปีเต็มณตอนนี้เท่าไหร่ณตอนนี้ปีเนี้ยนะถ้าจำไม่ผิดนะท่านน่าจะมีอายุ72เพราะท่านเกิดปี2492วันนี้ก็จำแม่นมากนะ2492 72 years young ฉะนั้น3ปีที่แล้วท่านก็ต้องมีอายุ69เต็มผมก็ร้องเพลงไกลบ้านให้ท่านวิปโยคโศกใจเหมือนเมื่อไกลบ้านแต่ตอนนั้นที่ร้องเนี่ยไม่ได้บอกท่านว่าร้องให้ท่านเพราะตอนนั้นเราก็กลัวนะกลัวอาญาแผ่นดินเอ๊ะร้องเพลงให้กับคนที่เรานับถือนี่เป็นอาญาแผ่นดินด้วยกฎหมายเพิ่งจะทราบนะโอเคไม่เรากลัวไปเองเราถูกสอนมาให้กลัวกลัวโน่นกลัวนี่นะโอเคแซวเล่นไม่มีอะไรก็หลังจากที่ผมได้ร้องเพลงได้ทำคลิปขอบคุณท่านดร.ทักษิณแล้วก็ร้องเพลงไกลบ้านเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหน้องๆพิมพ์รีพายเลยจริงเหรอเออเป็นนั่นเขาพิมพ์รีพายเราพิมพ์รีพลเออดีๆทั้งนั้นเป็นพายแน่เลยเนี่ยก็มีคนติดต่อกันเข้ามานะฮะส่วนใหญ่จะเป็น LINE น่ะ LINE บ้าง Inbox Facebook บ้างบอกว่าโอ้โหผมชอบเพลงที่คุณฮาร์ดร้องให้กับคุณทักษิณจังเลยเพลงก็มีความหมายดีด้วยชื่อไกลบ้านนะเพราะคุณทักษิณตอนนี้นะอยู่ไกลบ้านจากดูไบมาสันกำแพงนี่โอ้โหหลายพันกิโล anyway ก็เลยบอกว่าทำไมคุณฮาร์ดไม่ร้องเพลงให้กับคุณยิ่งรักบ้างโอ้ใช่คุณยิ่งรักชอบเพลงอะไรไม่รู้นะ anyway ก็ไม่ทราบเพราะว่าแต่จริงๆคุณยิ่งรักเนี่ยรุ่นใกล้ๆกับเรานะผมครั้งหนึ่งเคยไปร้องเพลง Happy Birthday ในงานวันเกิดคุณยิ่งรักที่บ้านคุณยิ่งรักเลยนะโอ้ว้าวถ้าผมจำปีไม่ได้ละน่าจะสัก25 2556 2557นี่แหละนะก่อนที่ท่านจะไม่ได้เป็นนายกอ่ะแป๊บเดียวนะก็คุณยิ่งรักเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเกิดเดือนเนี้ยมิถุนายนน่าจะไปปลายเดือนครับ20หรือ21เนี่ยจำไม่ได้ anyway ก็ผมก็มันนึกว่าไหนๆก็ร้องเพลงให้กับพี่ชายแล้วก็ร้องให้กับน้องสาวด้วยแล้วก็บังเอิญเดือนเนี้ยเป็นเดือนเกิดน้องสาวเดือนเกิดของคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็เดือนหน้าสิเป็นเดือนเกิดของพี่ชายน้องสาวเกิดมิถุนาพี่ชายเกิดกรกฎานะฮะก็พี่ชาย26กรกฎาน้องสาวถ้าผมจำไม่ผิดนะ21มิถุนาฉะนั้น21มิถุนาปีเนี้ยคุณยิ่งรักก็จะมีอายุเดี๋ยวก่อนนะคุณยิ่งรักนี่เกิดปีแพะบอกอายุได้ไหมถ้าปีได้สิแหมเขาเป็นคนสาธารณะเนาะจริงไหมคุณยิ่งรักถ้าปีแพะนี่ต้องเป็น2510ถ้า2510ปีนี้โอ้โห54 years มงคลนะโอ้โหคุณยิ่งรัก you make 54 look good ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่54ยังแจ๋วแหววถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเรียกยังเช้งกระเดะอยู่ตอนแรกผมกะจะมาร้องเพลงให้คุณยิ่งรักฟังคนเดียวบังเอิญเพื่อนผมเขาเนี่ยมาที่บ้านพอดีเดือดเดือดระดาก็เลยเอาแล้ววะอย่างน้อยถ้าไปจะได้ไปด้วยกันจะได้มีเพื่อนโอ้จะได้ไม่เหงาอย่างน้อยก็ไปเล่นกีตาร์ในแดนสี่เล่นสายเดียวพูดเล่นแล้วก็จะได้มีเพื่อนเล่นกีตาร์ก็เอาอย่างนี้ครับคุณยิ่งรักอันนี้แรงยุนะแรงเชียร์จากแฟนคุณยิ่งรักนะฮะบอกว่าให้ผมเนี่ยร้องเพลงให้กับคุณยิ่งรักผมก็เลยไปขุดเอาเพลงที่ผมแต่งไว้เมื่อราวๆสักปี2527คือประมาณปี2526 2527เนี่ยตอนนั้นผมไปหลงรักสาวอยู่คนหนึ่งเธอชื่อซูซานโจนคนเดียวกับที่ผมแต่งเพลงโอ้ซูซานโจนเนี่ยแหละแต่เพลงนี้มีโอกาสร้องให้เขาเนอะ
ร้องเขาเพลงเนี้ยจริงๆเป็นเพลงแรกเลยเป็นเพลงแรกๆที่แต่งให้เขาเกิดถ้าผมจำไม่ผิดนะซูซันโจนเนี่ยเกิดเดือนมกราครับ12มกราปีน่าจะ1961ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเจอเธอแก่กว่าคุณแก่กว่า 2-3 ปีนะผมเจอซูซันโจนเนี่ยเอาประมาณสักปลายปีนะคบกันเป็นแฟนกันราวๆปลายปีครับแล้วต้นปีอ่ะมกราโน่นไม่เลิกต้นปีเนี่ยก็คือวันเกิดเขาไงก็เลยแต่งเพลงนี้ให้เขาคือรู้จักกันประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ยรักกันเป็นแฟนกันแล้วพออ้าว your birthday is coming ก็แต่งเพลงให้เธอเพลงนี้ผมแต่งให้กับซูซันโจนถ้าจำไม่ผิดน่าจะปี2527อาจจะแต่งปลายปี26แล้วก็ร้องให้เธอ27. ในเดือนมกรา27นะฮะเป็นเพลงที่มีชื่อว่า Happy Birthday ก็ความหมายเป็นยังไงครับเดี๋ยวต้องฟังนะผมกับคุณมั่มเนี่ยมานั่งซ้อมกันอยู่เมื่อกี้นี่คือผมเล่นได้แต่คุณมั่มไม่เคยได้ยินเพราะเพลงนี้ไม่เคยนำไปออกวางขายเป็นเพลงใหม่เลยนะก็จริงๆก็ไม่ใหม่อ่ะผมเคยเล่นตามวิทยุเวลาให้สัมภาษณ์ก็เคยเล่นแต่ไม่เคยอัดเทปแล้วก็ขายยังเป็นทางการไม่เคยรู้สึกในคอนเสิร์ตก็ไม่เคยเล่นซะด้วยซ้ำนะคุณมากไม่เคยฟังนะเนาะไม่เคยก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีครับคุณยิ่งรักก็เลยอยากจะขอมอบเพลงนี้แทนของขวัญวันเกิดล่วงหน้าให้กับคุณยิ่งรักที่ผมนี่มันวันที่หลาย3ใช่ไหม3มิถุนาโอ้โหกว่าจะถึงวันเกิดคุณยิ่งรักก็โน่นในอีก18วันอีกเกือบ3อาทิตย์อ่ะทำไมร้องกันเร็วคือผมไม่แน่ใจว่าอนาคตผมมั่มด้วยแล้วกันเอาไม่เป็นไรผมไปเยี่ยมได้ไม่รู้21กว่าจะถึง21นี่ยอผมจะไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะก็เลยซื้อของให้ก็เลยร้องมันซะวันนี้เลยนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณยิ่งรักฟังแล้วก็คงชอบสุขนะครับแล้วก็ถ้าแฟนๆคุณยิ่งรักท่านใดชมคลิปนี้อยู่ถ้าชอบก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยแชร์กันด้วยนะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะใครจะนำไปร้องต่อก็ยินดีเลยนะไม่คิดสตังค์แต่อย่างใดพอเพราะมากครับเอาละครับพูดมาซะยืดยาวไปฟังเพลงกันเลยครับผมเพลง Happy Birthday Happy Birthday ครับถึงคุณยิ่งรักจากมั่มและฮาร์ทครับ Happy Birthday ครับนี่ครับLots of love and happiness. Happy birthday, baby. Remember how we met? You were so kind and special. And let me say the rest. I love you. I love you.I give my heart and all my love to you. I want you to see just what you mean to me. I love you, can't you see? Do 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 do.Remember how we met? You were so kind and special. So let me say the rest. I love you. I love you. I give my heart and all my love to you. I want you to know how much I love you so.I love you, don't you know? I love you, can't
Can't you see?โอเคแฮปปี้เบิร์ธเดย์ล่วงหน้านะครับคุณยิ่งลักษณ์จากผมแล้วก็มั่มนะฮะสองสหายแห่งปีมะโรงสวัสดีครับครับสวัสดีครับแฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับI wish you all the best. May the good things bring you lots of love and happiness.